Easy English Phonetics Lesson 6 วิธีการออกเสียงสระโอสระแห่งความมึนงงค่ะในคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะเราเรียนเสียง or ที่ออกเสียงเป็น or นะคะแต่วันนี้เนี่ยจะมาเรียน or ที่ออกเสียงเป็น ค่ะตัวอย่างนะคะ worse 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 แย่กว่าค่ะสะกดกันเลยนะคะ or นะคะ se ออกเสียงเป็น s อย่างเดียว worse นะคะเสียง w คือ worse worse แย่กว่าค่ะแล้วทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะจำสลับกันนะคะออกเสียง worse กับ worst ต่างกันเสียงที่เพิ่งออกไปคือ worse แย่กว่านะคะเสียงต่อมานี้นะคะ worst แย่ที่สุดค่ะ worst worst นะคะสะกดกันค่ะ or ใส่ s เป็น earth ใส่ t เป็น worst ใส่ worst นะคะต่างกันนะคะ worst แย่กว่า worst แย่ที่สุดค่ะต่อไป worth ที่แปลว่ามีค่านะคะเวลาเราเห็นตัว th ที่อยู่ติดกันถ้ามันอยู่หลังคำนะคะให้แลบลิ้นออกมาทีหลังแต่ถ้าอยู่หน้าคำให้แลบลิ้นออกมาก่อนโอเคตัวอย่างนะคะ or ใส่ th เป็น earth อย่าลืมแลบลิ้นออกมานะคะ earth แล้วใส่ w เป็น worth แปลว่ามีค่าค่ะต่อไปนะคะ or นะคะแล้วก็ ore ออกเสียงว่า or ตัวอย่างนะคะ door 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 ประตูนะคะoor ออกเสียง or ใส่ d เป็น door ต่อไป floor ตัวนี้เนี่ยออกเสียงยากนิดนึงนะคะเพราะบางทีเราเนี่ยลืมเสียงตัว l นะคะอันนี้ออกช้าๆกันหน่อยนะคะ floor นี่แปลว่าชั้นหรือว่าพื้นนะคะ f l o o r ค่ะ o o r นะคะ or อย่าลืมวนเลียนตอนท้ายนะคะ or เอา l ข้างหน้า l คือ เอาลิ้นแตะข้างบนฟันข้างในกระต่ายฟันกระต่ายข้างในนะคะแล้วก็เอาลิ้นลงมา floor ใส่ f floor floor ต่อไปมาดูเสียง ore มานะคะ or เหมือนกันตัวอย่างนะคะ more มากกว่าค่ะ more more มากกว่า ore ออกเสียง or ใส่เป็น more คราวนี้ ore เป็นเสียงมาเลยนะคะ or สินแรกค่ะคำต่อไปค่ะ law lore law ความรู้หรือว่านิยายนะคะ ore ออกเสียง or ใส่ l เป็น law ค่ะต่อไป shore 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 ชายฝั่งนะคะ sh ออกเสียง sh นะคะ ore ออกเสียง or รวมกันเป็น shore ค่ะต่อไป snore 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 แปลว่ากรนนะคะ ore ออกเสียง or ใส่เสียง n คือเป็น nor เอา s ออกมาข้างหน้า n s คือ snore snore ค่ะ ou ที่ออกเสียงว่าเอานะคะคำแรกนะคะ out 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 ที่แปลว่าออกนะคะou ออกเสียงว่าเอาตัว t ออกเสียงเป็น t รวมกันเป็น out คำต่อไปค่ะ cloud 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 เมฆนะคะ ou เอาใส่ d เข้าไปตัว d เป็น out นะคะใส่ l ข้างหน้าเป็น loud ใส่ k เป็นcloud
เมฆค่ะ round r o u n d round วงกลมนะคะ o u l ใส่ n เป็น on ใส่ดึข้างหลังนะคะเป็น ound ใส่ r ข้างหน้าเป็นเสียงเป็น round วงกลมค่ะต่อไป proud p r o u d proud ภูมิใจนะคะอันนี้เนี่ย p กับ r ที่มันอยู่ติดกันจะออกเสียงยากนิดนึงนะคะ r o u l ใส่ d เป็น oud นะคะ r ข้างหน้าเป็น round ใส่ p ก็เสียง p เป็น proud proud ไม่ใช่ pound นะคะ proud ต่อไป mouth m o u t h mouth ที่แปลว่าปากนะคะอย่าลืมนะคะมี th อยู่ข้างหลังอย่าลืมแลบลิ้นออกมาตรงปลายคำได้ค่ะสะกดกันค่ะ o u l ใส่ th เป็น mouth ตัว m ข้างหน้าคือ mouth เป็น mouth ปากค่ะ house บ้านค่ะ h o u s e house บ้าน o u ออกเสียง เอา s e ออกเสียงเป็น s เลยเป็น house ตัว h ออกเสียงเป็น house house บ้านค่ะต่อไปเริ่มความมึนงงขึ้นอีกหน่อยแล้วค่ะ o u ที่ออกเสียงเป็น o นะคะอย่าเผลอสลับกับ o o r นะคะ o r เนี่ย or แต่มีม้วนลิ้นแต่ o u อันนี้คือ or เลยนะคะมาดูตัวอย่างคำค่ะ court c o u r t court ศาลนะคะ o u r ใส่ r เป็น or ใส่ t เป็น art c ข้างหน้าออกเสียง art courtคราวนี้เป็น2คำนะคะที่ออกเสียงคล้ายกันมากแต่มีความต่างนะคะคำแรกคือ bought ที่เป็นช่อง2ของ buy ที่แปลว่าซื้อกับคำว่า brought ที่เป็นช่อง2ของคำว่า bring นำมามาค่อยๆออกเสียงกันค่ะคำแรก bought ที่แปลว่าซื้อนะคะ o u ออกเสียง o gh ในที่นี้เนี่ยไม่ต้องออกเสียงค่ะ o ใส่เป็น ought b ออกเสียง b ought bought ช่อง2ของ by นะคะต่อไป brought b r o u g h t brought อันนี้เป็นช่อง2ของ bring นำมาออกเสียงกันค่ะ o u r g h เป็นเสียงเหมือนตัวกรันนะคะไม่ต้องออกเสียงใส่ตัว t ไปเลยคือ ought ใส่ r ข้างหน้า wrought b คือ b wrought brought คำต่อไปค่ะ ought o u g h t ought ที่แปลว่าต้องนะคะออกเสียงกันค่ะ o u r g h ไม่มีเสียงนะคะออกเสียง t ไปเลยเป็น ought แปลว่าต้องค่ะคำต่อไปนะคะ thought คิดที่เป็นช่อง2ของ think นะคะ t h o u g h t thought คิดจำได้ไหมคะว่าถ้าเกิดมีเสียง th เนี่ยให้แลบลิ้นออกมาสะกดกันนะคะ o u r นะคะ g h ไม่ต้องออกเสียงใส่ไปเลยเป็น ought แลบลิ้นไว้ข้างหน้าก่อนเลยแล้วก็ตอนพูดเนี่ยหุบลิ้นเข้าไปเป็น thought คิดค่ะต่อไปนะคะ o w ที่ออกเสียงว่า o ที่แปลว่านกฮูกค่ะ o w l o นกฮูกo w ออกเสียง o ตัว l ออกเสียง l นะคะเป็น o นกฮูกค่ะคำต่อไปนะคะ bow ที่เราใช้ผูกเนี่ยค่ะ b o w bow o w ออกเสียง o b นะคะ b o bow
คำต่อไปค่ะ show s h o w show o w ออกเสียงว่า o นะคะ s h ออกเสียง sh เป็น show เหมือนโชว์ที่เราพูดกันปกติค่ะคำต่อไปค่ะ bowl ชามนะคะ o w o ตัว l ออกเสียง l เป็น ol b ออกเสียง b ol bowl ชามค่ะ bowl ชามเนี่ยต่างกับ bowl ที่โบผมนะคะฟังเสียงดีๆนะคะ bowl bowl คำนี้คือ bowl แต่ bowl คำนี้แปลว่าชามค่ะคำต่อไปค่ะ snow หิมะนะคะ s n o w snow สะกดนะคะ o w o ตัว n ออกเสียงเป็นno ใส่ s เสียงเป็น snow คำต่อไปค่ะ low l o w low ที่แปลว่าต่ำหรือเบื้องล่างนะคะ o w o ตัว l ออกเสียง l o เป็น low ค่ะสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษมานานๆแล้วท้อแท้นะคะอย่าเพิ่งท้อแท้ค่ะพยายามฝึกฝนและฝึกฝนไปนะคะสักวันเราจะเก่งเองค่ะครัวใจช่วยค่ะเสียง o ตัวยุ่งเนี่ยนะคะยังมีต่ออีกตอนหนึ่งค่ะแล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ